สตรอเบอรี่ฮอกไกโดแซนด์วิชเป็นเมนูหนึ่งนะคะที่เป็นเมนูเรียกลูกค้าค่ะเพราะว่าถ่ายรูปสวยแล้วก็เป็นเมนูที่เอาไว้กินกับกาแฟก็อร่อยเป็นเมนูที่จะเอาไว้ทำอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่เราเลยค่ะวิธีทำก็คือง่ายมากค่ะเราจะเริ่มที่ล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาดนะคะแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะหั่นครึ่งชิ้นนะคะนี่ค่ะก็จะออกมาแบบนี้นั่นเองเราก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะเราจะทำมากน้อยแค่ไหนเราก็หั่นไปเรื่อยๆอันไหนที่มันลูกใหญ่หน่อยก็หั่นเป็น3ชิ้นนะคะนี่เราจะทำเป็นรูปหัวใจค่ะเราก็จะตัดขอบแบบนั้นนะคะนี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้หัวใจเบี้ยวๆของเรา ก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะพึงพอใจกับปริมาณสตรอเบอรี่ของเรานั่นเองค่ะเวลาที่ล้างสตรอเบอรี่นะคะเราจะปล่อยให้น้องทิ้งไว้ให้เสด็จน้ำนะคะหรือจะใช้วิธีการเอาทิชชู่มาซับก็ได้มันจะได้อยู่ได้นานนะคะเวลาที่เราเอาไปจัดเก็บหรือเอามาทำขนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แล้วนะคะสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้โอเคต่อมานะคะเราจะมาดูกันที่วัตถุดิบที่จะต้องใช้ในเมนูนี้นะคะก็จะมีวิปปิ้งครีมนะคะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะคะก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะน้ำตาลไอวิปปิ้ ซิ่ ง งครีม30 กรัมนะคะ 250 กรัมนะคะขนมปังตัดขอบค่ะแล้วก็มีขนมปั ก ง ลิ่นวานิลลานะคะ10 กรัมค่ะน้ำตาลไอซิ่ง แบบที่ตัดขอบแล้ว 30 กรัมนะคะแล้วก็มีสตรอเบอรี่สดค่ะเราจะมาเริ่มกันที่วิธีเตรียมครีมสดนะคะเราก็จะนำวิปปิ้งครีมนะคะในคลิปเราก็จะใช้เป็นวิปของแมกโนเลียนะคะเราก็จะตวงไอซิ่งก่อนไอซิ่ง30 กรัมนะคะส่วนตรงนี้สามารถเพิ่มหรือว่าลดก็ได้นะคะตามความชอบของเพื่อนๆถ้าอยากให้มันออกหวานหน่อยก็สามารถเพิ่มเป็น50ก็ได้แต่ที่ในสูตรของสำลีที่ทำคือมันก็หวานแล้วมันก็จะกินกับกาแฟอร่อยแล้วอะค่ะก็คือหวานในปริมาณที่พอเหมาะแล้วจากนั้นนะคะก็จะเติมกลิ่นวานิลานะคะ10 ml ค่ะแล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะวิปปิ้งครีมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกตามแบรนด์ที่ตัวเองชอบได้เลยแต่ในสูตรนะคะแต่ในที่สำลีใช้ของแมกโนเลียนะก็เติมไปเลยค่ะ250 กรัมเมนูนี้ต้องเป็นเมนูหนึ่งในใจของเพื่อนๆแน่นอนชัวร์เลยเพราะว่ามันอร่อยมากจากนั้นนะคะเราก็จะตีวิปครีมนะคะก็ตีไปจนมันขึ้นฟูแต่ไม่ต้องให้ฟูเยอะนะคะตีไปประมาณ10 นาทีค่ะอันนี้สำลีก็จะทำเป็นสปีดคูณ 8ให้ดูนะคะว่ามันจะออกมาในลักษณะแบบไหนก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะเมนูนี้นะคะก็จะเอาไปกินกับกาแฟดำอร่อยมาก นี่ค่ะวิปครีมที่ตีออกมาก็จะออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะสำลีก็จะไม่ได้ตีให้มันตั้งยอดเยอะเกินไปค่ะนี่ประมาณนี้ได้แล้วค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะก็คือเอามาทากับแซนด์วิชนั่นเองขนมปังแซนด์วิชสำลีตัดให้มันเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาที่เราเอาไปแช่หรือเอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆถ้าจะทาให้เต็มแผ่นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพอเราเอาไปแช่เย็นเนี่ยเราก็ต้องมาตัดมันอีกไงสำลีก็เลยตัดมันเลยแล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะมันก็จะง่ายจะได้ไม่ต้องมาตัดอีกรอบมันจะเปื้อนมีดมันจะเปื้อนครีมเปื้อนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยแล้วก็จะปาดครีมลงไปบนขนมปังแซนด์วิชนะคะแล้วก็โปะด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะเราจะทำกี่ชิ้นก็ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วแต่เราค่ะทีนี้เนี่ยตรงข้างหน้านะคะเราจะทำให้มันมีความสวยงามใช่ไหมเราก็จะโปะสตรอเบอรี่เป็นชิ้นๆลงไปให้มันมีความสวยงามฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งอะแม่แบบเนี้ยผิดด้าน
นี่ค่ะก็ทาไปอีกค่ะวันนี้สำลีทำประมาณ 4-5 ชิ้นเลยค่ะพอเวลาที่แบบเอาไปแช่เย็นแล้วเอามากินอ่ะอร่อยมากมันจะอารมณ์เหมือนแบบไอติมอ่ะไอติมที่มันมีขนมปังด้วยอ่ะแล้วมันจะตัดกับความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ด้วยไงมันก็เลยเข้ากันนี่ค่ะสีสันน้องแบบสดใสน่ารักมากเลยอ่ะแม่ครีมก็คือหวานกำลังดีนะคะไม่หวานมากหวานละมุนละมุนหวานแบบหวานไม่ได้แบบหวานอย่างเงี้ย ค่ะก็ทาไปค่ะแล้วก็โปะแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะวางสตรอเบอรี่เป็นชิ้นนะคะด้านบนเพื่อความสวยงามของเราเพื่อความสวยงามทางตาของเรานั่นเองวางไปค่ะสตรอเบอรี่จะวางกี่ชิ้นก็ได้นะคะตามใจชอบเลยอีกชิ้น นี่ค่ะสำลีจะทำให้ดูแบบเป็นเหมือนขนมที่กินที่คาเฟ่นะคะซึ่งมันน่ารักมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเรามีขนมปังฮอกไกโดะแล้วเราเอามาลองทำแต่งหน้าแต่งตาให้มันเหมือนขนมที่กินที่คาเฟ่มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราก็จะเอาขนมปังแซนด์วิชนะคะมาทากับครีมสดค่ะทาให้ทั่วแผ่นนะคะทาไปโลดโปะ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 เข้าไปครีมสดอร่อยมาก จากนั้นนะคะก็จะวางสตรอเบอรี่ที่เราตัดสตรอเบอรี่หัวใจเบี้ยวๆ สตรอเบอรี่ค่ะวางลงไปค่ะโอเคค่ะจากนั้นก็จะโปะด้วยครีมสดอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อให้ขนมปังที่เราจะวางลงไปมันติดกันนั่นเองค่ะเมื่อกี้ลองวางดูแล้วมันไม่ได้ก็เลยจะโปะครีมสดอีกนิดนึงนะคะโปะแบบนี้เลยค่ะโปะเข้าไปค่ะอยากจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ตามใจชอบบางทีนั่งพากย์เสียงก็ตลกตัวเองนะแล้วก็วางขนมปังค่ะแบบนี้เลยประกบกันอย่างนี้เลยนะคะแง่ดูไหมเห็นไหมว่าครีมมันแบบเยิ้มๆออกมาด้านข้างน่ากินมากแล้วก็โปะอีกชั้นหนึ่งนะคะด้วยครีมสดค่ะเพราะว่าเราจะเอาสตรอเบอรี่เป็นลูกๆวางลงไปข้างบนนั่นเองให้มันดูสวยงามถ่ายรูปสวยๆขนมโซเชียลแม่แล้วก็เราจะเลือกสตรอเบอรี่ที่เราชอบที่สุดสวยที่สุดนะคะมาวางโปะด้านบนค่ะและนี่คือสตรอเบอรี่ที่ถูกเลือกแมะอีกลูกหนึ่งวางเข้าไปค่ะแมะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปแช่เย็นค่ะให้ตัวครีมสดของเราเซ็ตตัวนะคะมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะไหนลองกินสิมับ นี่ค่ะน่าทานไหมคะนี่อร่อยมากเลยต้องไปลองทำกันนะจริงๆคอนเฟิร์มตักให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะ โอเคก็ขอให้มีความสุขกับการทำขนมไว้ทานกับกาแฟนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ